everybody, welcome to Thailand. This is Isuzu Race Spirit, the fastest trucks in Thailand. Diesel powered vehicles. You're about to witness it right now. 10 คะแนนครับNow this is one of the faster trucks here in Thailand. It is an F55 class. As you guys can see, it is quite different. 2 pumps, big turbo, 4-cylinder. All right guys, this is the street truck class of Thailand diesel racing. This is some of the stuff you'll never see anywhere else in the world. So hopefully you guys tune in. This is street truck class. อย่างนะครับการต่อที่เราเล่ามาดีพอท้องเนี่ยอุ้ยได้ทิชชู่อยากได้ว่าสาวแบบนี้ได้แล้วใครอยากต่อพอดีเลยน้องได้ทิชชู่ไม่ว่าให้2 คนเลย2 คนเลยเหรอคะเราจับดูนะคะว่าใช่ถ้ามารันสต็อปนะคะเราแจกให้อย่างเดียวเลยเนาะมาร่วมกิจกรรมได้นะคะเราก็เดี๋ยวให้เนาะรางวัลนะคะหรือว่าจะเป็น YouTube ซึ่งเนี่ยสามารถที่จะมาสแกนนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะดูโปรโมชั่นพิเศษได้ค่ะใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยวใครสนใจนะคะโอ้โหเรียกว่ามีทั้งหมดครบทุกอย่างเลยนะคะก็มาที่บูธรันสต็อปได้เลยนะคะครับ Oh no money no money 1 2 okay ขอบคุณครับ thank you Hey what been Hey what are you doing อะไรวะ Lady and gentlemen Ladies and gentlemen what are you doing Arm I just get here Okay Are you ready Okay welcome to Thailand Welcome to Thailand Thank you สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็คนขับนะครับเดี๋ยวจะรถคนขับคุณครับคุณยืนฝั่งขวาของตัวรถคุณก็ไปยืนฝั่งนู้นสิครับคุณยืนฝั่งนู้นครับรองเท้าผ้าใบครับรองเท้าผ้าใบแกขึ้นโผล่ไม่ยืนเลยคุณมายืนลิฟต์กัน I go for media ถูกต้องครับเท้าผ้าใบให้ดูแต่ตัวให้เป็นร้อยจริงนะเป็นร้อยจริงระดับหมายเลข Hello my friend 2ครับเลข2เป็นระดับของเรารับหมายเลขครับจากปีที่แรก
แดเนียล 2ตั้งมอเตอร์ในตามครับใช่ครับผมใช้อยู่ในแท็กฟรีครับหมายว่าคันนี้เข้าไปเนี่ยจะเป็นระดับมาตรฐานทางเทคนิคครับได้ลอง3ครับ มอเตอร์โชว์ Oh, the motor show. Yeah, what is it? No, fucking here. โอเค All right, so that was round one of the street truck class. Hopefully you guys are enjoying it. The next clips coming up are going to be a little bit faster trucks. In this video, you're also going to see dragsters. You're going to see Pro 3000 trucks. You're going to see some of the fastest vehicles, F55 trucks. Some of the fastest vehicles are going to be in this video, so don't click away. ดูได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคือความเร็วไล่ซ้อมมาเนี่ยแต่ทางด้านของตลาดน้ำเข้าไปเลยครับผู้ต่างๆครับโ